นเท่าไหร่อ่อนโอเคพี่น้องขอตกใส่เสื้อผ้าให้กินก็ไม่โอเคพี่น้องตอนนี้เราก็ใส่เสื้อผ้าแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวก่อนไปทำกับข้าวกันพี่น้องพุ่งกับสีลายๆเนี่ยพี่น้องพออ้วนนะไปทำกับข้าวกันเลยอันนี้ก้อยเอิญมาหน่อยพี่น้องคนไทยเขาน่าจะเอิญมะโบกเลมหากระหูแล้วเขาเอิญมะโบกเลมนี่พี่น้องไปทำกับข้าวอีกคนก่อนเมนูที่ชีเฮ็ดมันนี้พี่น้องตีนไก่คือเก้าคือเดิมพิษน้ำออกหัวเกือบตกหมดนี่นะค่อยต้มไว้แต่เมื่อคืนเนี่ยนี่แล้วค่อยลูกมากค่อยก็เลยอึ้งต้มกระเซื้อเกิดเพื่อเธอเกิดเดี๋ยวสิมาผัดโต้พี่น้องบรรยากาศช่วงนี้จะเป็นอย่างเราพี่น้องคึมโอเคเข้ามาตามเครื่องซึกเลยพี่น้องเขาสิมาตามมาผิดนะวันนี้จะมาทำตีนไก่ผัดโหระพาพริกกันเลยพริกจะเสียพริกแห้งเทียม
ลดเสียงยุ่นพี่น้องตามเลยนั่นแหละนี่แหละพี่น้องโอเคเอากลับบ้านลืมพัดพริกผัดกระเทียมมาลืมไม่ได้น้องพอเลยเขียวกระเทียมแบบนี้เลยนะพี่น้องแล้วสิเอาตีนไก่มาใส่นี่ตีนไก่เท่านั้นต้มไว้แล้วด้วยพี่น้อง
ดีน้ำปลาผงนัวน้ำตาลเกลือเสื้อน้อยหนึ่งเพราะว่าใส่อันรสดีไปได้แล้วว้ายตกโอ้อนุญาตเก็บ โอเคเดี๋ยวชิมมาเติมน้ำพี่น้องโอเคพี่น้องเขาก็สิไปล้างผักปัสเซอร์ได้ป่ะเนี่ยเอาไปซิเซอร์มันน้อยนะพี่น้องเพิ่มปริมาณนะฮะล้างเลยทั้งนี้มันจะนำมาเข้าล้างแล้วซอยไปใส่ได้ไหมพี่น้องต้องสนใจนะพี่น้องเสียงเขาอาบน้ำห้องข้างขั้นอันนี้จะเป็นห้องอื่นนะพี่น้องห้องนี้ห้องติดกันนะห้องเสาฉีดยังควักอยู่ข้างล่างตัวเงินตัวทองมาหากินพี่น้องโอเคแล้วเรียบร้อยพี่น้องสิมาหั่นจะได้เป็น
หั่นเป็นเว้นเลยเรียบร้อยพี่น้องไปใส่เลยแบบนี้เพื่อบอกเป็นการซักซาเสียเวลาร้านพวกโมลค่าก็เมื่อคืนนี้วาชินซักเคิงโอ้ยนอนเล่นโทรศัพท์นอนไปนอนมาว่านอนแป๊บหนึ่งนอนไปนอนมาที่การลูกมาอาบน้ำแล้วก็เข้าไปนอนต่อสรุปเคิงที่คือไปได้ซักงามผักโบราณผ้ากันแต่ว่าผักโบราณผ้าบ้านค่อยมันเป็นแบบนี้พี่น้องใบมาสีน้อยๆบ้านค่อยชื่อเอิญว่าผักโบราณผ้าแต่ยุพีเขาเอิญนั่นโบราณผ้าตาเจอบัดยี่ปุ่มประมาณนี้นะพี่น้องเป็นตะแซ่บดีบ่สีจดจ้านมากเลยไปเอาผักโบราณผ้ามาเสิร์ฟอันนี้โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิมาซีเปิดรสชาติมันเป็นยังไงเส้นน้ำปลาต้องอีกเปิดกินกับข้าวอะไรมันจางเส้นน้ำปลาโอเคกลมกล่อมมากเลยพี่น้องเอาไปสิมาตากเสื้อกระปุกไปกินที่โรงงานนะพี่น้องแกะก่อนหากระปุกกระป๋องนี่ก็เลยได้เสื้อหนึ่งอย่างพี่น้องเดี๋ยวมาจัดใส่ถุงเลยเอาไปสิมาตากต้นก่อนเนาะ
พี่น้องนี่ตักกินห้องงานนี่นะกินกับข้าวสวยเลยพี่น้องติดน้ำยาโอเคพี่น้องคลิปนี้ซากับสิจบเพียงเท่านี้เด้อซาขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยซาในเด้อพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย